ยลองนึกภาพตามไหมครับว่ามีสินทรัพย์ของชาติอยู่ชิ้นหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเลยด้วยซ้ำแต่กลับมีมูลค่าสูงลิ่วแล้วที่สำคัญคือมันกำลังนับถอยหลังครับนับถอยหลังสู่เส้นตายที่อาจจะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยแล้วมูลค่าที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่หลักล้านหรือพันล้านนะครับแต่เป็นหลักแสนล้านบาทครับใช่เลยฟังไม่ผิดหรอกครับแสนล้านกับสินทรัพย์ที่ว่านี้แล้วที่มันพีคกว่านั้นอีกก็คือสินทรัพย์แสนล้านเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่4 ปีเท่านั้นเองครับ4 ปีก่อนที่ชะตาของมันจะถูกตัดสินในการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์ทีนี้คำถามก็คือไอ้สินทรัพย์ของชาติที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แล้วทำไมมันถึงมีมูลค่ามหาศาลขนาดนั้นแล้วทำไมเวลามันถึงกำลังจะหมดลงเอาละครับและคำตอบของทุกคำถามก็คือสิ่งนี้เกาะโลซินครับใช่ครับกองหินเล็กๆกองหนึ่งที่กำลังจะกลายเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายอนาคตผลประโยชน์ของชาติมูลค่าเป็นแสนล้านบาทถ้าพูดถึงเกาะโลซินเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงภาพแหล่งดำน้ำสวยๆที่ปัตตานีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วความสำคัญของมันเนี่ยโอ้โหมันไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับคือที่นี่น่ะเป็นบ้านของทุ่งปะการังเขากวางที่ใหญ่ที่สุดในอ่าวไทยเลยนะเป็นที่อยู่ของฉลามวาฬสัตว์น้ำหายากเพียบแต่ความสำคัญที่แท้จริงของมันซ่อนอยู่ในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างหากเอาละครับจุดเล็กๆที่กำหนดเขตแดนเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้จุดเล็กๆบนแผนที่เนี่ยมันกลายมาเป็นตัวกำหนดเขตแดนทางทะเลของประเทศไทยได้ยังไงลองนึกภาพตามนะครับถ้าไม่มีเกาะโลซินถ้ามันไม่มีอยู่ตรงนั้นแนวเขตแดนทางทะเลระหว่างไทยกับมาเลเซียเนี่ยก็จะถูกลากเป็นเส้นตรงจากปากแม่น้ำสู่ไหโกลกเลยซึ่งนั่นหมายความว่าไงรู้ไหมครับหมายความว่าแหล่งก๊าซธรรมชาติมูลค่ามหาศาลทั้งหมดจะตกเป็นของมาเลเซียคนเดียวเลยแต่พอมีเกาะโลซินเข้ามาปุ๊บทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับคือพอทางกองทัพเรือของเราไปสร้างประภาคารไว้บนนั้นใช่ไหมครับมันเลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถใช้อนุสัญญาในยุคนั้นอ้างสิทธิ์ลากเส้นฐานใหม่จากตัวเกาะโลซินได้เลยผลที่ตามมาก็คือปึ้งเกิดพื้นที่ทับซ้อนขนาดใหญ่ขึ้นมาและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดแล้วไอ้กฎหมายที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็คืออนุสัญญาเจนีวาปี1958ครับคือในตอนนั้นน่ะกฎหมายเขายังนิยามให้กองหินแบบโลซินมีสถานะเป็นเกาะได้อยู่แล้วพอเป็นเกาะปุ๊บก็เลยใช้เป็นหลักในการอ้างสิทธิเขตเศรษฐกิจจำเพาะได้นั่นเองครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองข้อตกลงที่เปลี่ยนทะเลให้เป็นทองคือพอมีพื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้นใช่ไหมครับทางออกที่ทั้งไทยและมาเลเซียเลือกใช้เนี่ยไม่ใช่การเผชิญหน้ากันนะแต่เป็นการเจรจาที่เปลี่ยนพื้นที่ขัดแย้งให้กลายเป็นขุมทองเลยละครับและนี่ก็คือผลลัพธ์ของการเจรจาครับพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียหรือที่เราเรียกกันว่า MTJDA มันคือข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์เลยนะที่ทำให้ทั้งสองประเทศสามารถตักตวงผลประโยชน์จากแหล่งก๊าซธรรมชาติร่วมกันโดยแบ่งกันไปเลยคนละครึ่งทีนี้คำถามคือแล้วก๊าซจากตรงนี้มันไปไหนบ้างเอาละมาดูกันครับในส่วนของไทยเนี่ยนะคะก็จะถูกแบ่งเป็น2ส่วนแรกประมาณ240ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันถูกส่งไปที่สงขลาเพื่อไปเป็นเชื้อเพลิงให้โรงไฟฟ้าจะนะแล้วก็เป็นก๊าซ NGV ที่เราใช้กันทั่วภาคใต้เลยส่วนที่2อีก340ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันก็ถูกส่งไปที่ระยองครับเพื่อป้อนภาคอุตสาหกรรมทั้งในกรุงเทพแล้วก็ภาคตะวันออกส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งแน่นอนก็เป็นของมาเลเซียไปเห็นไหมคะว่านี่คือผลประโยชน์ที่มันมหาศาลมากๆที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะกองหินเล็กๆกองนั้นกองเดียวเมื่อเกาะไม่ใช่เกาะอีกต่อไปแต่เรื่องราวมันไม่ได้แฮปปี้เอนดิ้งนะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่อาจจะสั่นคลอนข้อตกลงทั้งหมดที่เคยทำกันมาเลยคือตอนนี้เราเจอปัญหาใหญ่2เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเลยครับ 1. คือไอ้ข้อตกลง MTJDA ที่ทำกันมา50 ปีเนี่ยมันกำลังจะหมดอายุและ2ที่สำคัญมากคือกฎหมายทะเลระหว่างประเทศมันเปลี่ยนไปแล้วการเปลี่ยนแปลงของกฎหมายนี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมากๆคือกฎหมายเก่าไอ้ฉบับปี1958น่ะบอกว่ากองหินแบบโลซินเนี่ยเป็นเกาะได้แต่กฎหมายใหม่หรือที่เรียกว่า UNCLOS ปี1982ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เขาบอกชัดเลยครับว่าโขดหินที่มนุษย์อยู่อาศัยไม่ได้
ก็เป็นได้แค่โขดหินเท่านั้นแล้วที่สำคัญคือมันไม่สามารถเอามาใช้อ้างสิทธิ์ลากเส้นฐานได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วทีนี้แหละครับคำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือถ้าตามกฎหมายใหม่เกาะโลซินเป็นได้แค่โขดหินแล้วไอ้ข้ออ้างสิทธิ์ของประเทศไทยที่เคยใช้มาตลอดล่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับมันและนี่ก็คือการเดิมพันครั้งสุดท้ายของไทยครับซึ่งมันนำเรามาสู่สถานการณ์ในปัจจุบันสถานการณ์ที่อนาคตของผลประโยชน์แสนล้านมันแขวนอยู่บนเส้นได้จริงๆแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้คืออะไรก็คือความพยายามของกองทัพเรือครับที่กำลังไปปลูกต้นไม้บนเกาะโลซินใช่ครับปลูกต้นไม้ก็เพื่อให้มันเข้าเกณฑ์หรือเข้าใกล้นิยามของคำว่าเกาะตามกฎหมายใหม่ให้ได้มากที่สุดเหมือนเป็นการเตรียมไพ่ในมือสำหรับโต๊ะเจรจาที่กำลังจะมาถึงนั่นแหละครับและนี่คือเส้นเวลาของการนับถอยหลังครับปัจจุบันสถานะทางกฎหมายของเกาะโลซินก็ยังคลุมเครืออยู่และเส้นตายก็คือปี 2572 หรืออีกแค่ 4 ปีข้างหน้านี้เองซึ่งวันนั้นคือวันที่ข้อตกลง NTJDA จะสิ้นสุดลงและการเจรจาครั้งใหม่เพื่อตัดสินอนาคตของพื้นที่นี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นคือมีคนวิเคราะห์กันไว้อย่างนี้นะครับว่าลักษณะทางกายภาพของโลซินจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าข้ออ้างสิทธิ์ของเราจะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนั่นก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำกับกองหินเล็กๆกองนี้ในวันนี้มันจะส่งผลโดยตรงกับการเจรจาในวันข้างหน้าเลยและสุดท้ายคำถามที่มันยังคงค้างคาและยังไม่มีใครตอบได้ก็คือในปี 2572 เมื่อถึงเวลาที่ต้องกลับไปขึ้นโต๊ะเจรจากันอีกครั้งเสียงของใครจะดังกว่ากันอนาคตของขุมทรัพย์แสนล้านนี้สุดท้ายแล้วมันจะลงเอยอย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับ